ถือว่าเป็นข่าวสะเทือนใจหลายที่ได้เห็นข่าวตื่นมาก็เห็นข่าวว่าน้ำท่วมหนักจากแขวงหลวงน้ำทาเนาะตั้งแต่เคยไปอยู่หลวงน้ำทามาได้10 ปีบ่เคยมีครั้งใดที่น้ำจะท่วมหนักถึงขนาดนี้แล้วเห็นความลำบากของบรรดาพี่น้องแล้วก็รู้สึกแบบจนน้ำตาตกเลยนะแบบพอที่ผ่านมาเคยแบบนำพาน้องๆไปช่วยเหลือแต่ว่ามันบ่หนักถึงขนาดนี้แต่พอมาเห็นในมื้อนี้แล้วรู้สึกว่าณวินาทีนี้แบบความรุนแรงของน้ำนะมันหลายอีหลีมันกว้างอีหลีสินะดีใจอย่างหนึ่งที่เห็นสาวหลวงน้ำทาเพราะว่าสิมีภัยพิบัติในครั้งใดเพราะว่าสิเป็นน้อยใหญ่หรืออยู่ไสก็ตามเขาจะมีความแบบว่ามีความสามัคคีปองดองกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างแบบบ่ปะทิ่มกันเท่ๆอันนี้ถือว่ายังดีใจอย่างหนึ่งน้องๆสมเสยย้องยอน้ำใจของบรรดาสาวหลวงน้ำทาเองแล้วก็บรรดาทุกคนที่อยู่อ้อมข้างไม่ว่าต่างแขวงอย่างก็ตามเนาะล้วนแต่ร่วมให้การช่วยเหลือกันผู้ใดมีเล็กมีน้อยก็ให้กันช่วยทั้งเป็นเครื่องเข้าของเงินทองอย่างก็จะเห็นว่าหลายคนก็มีการช่วยเหลือการส่งให้กันอันนี้ก็ถือว่าเห็นความสามัคคีของมนุษย์เฮาเนาะถือว่ามันน้ำท่วมมันเป็นวงกว้างนะเพราะว่าสิเป็นบ้านปุ้งบ้านป้าซักบ้านไม้บ้านเวียงใต้เวียงเหนือถือว่าถูกผลกระทบอย่างกว้างอีหลีและแบบเรือนซานบ้านซ่องอะนะบ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนบ้านดอนคูนดอนมูลบ้านหลวงบ้านขอนจังซี่เนาะอันนี้ถือว่าหายแห้งอีหลีฝนตกพายุครั้งนี้นะแต่กาแนบศูนย์พักพิงปัจจุบันนี้ที่ว่าช่วยให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมไปอาศัยอยู่เนาะก็สิมีวัดสมัครกีไซเฮาหั่นแล้วก็จะมีโรงเรียนมสเทศบาลแขวงมีสโมสรข้างส่วนสาธารณะเนาะเพราะฉะนั้นแม่นเข้าป่าอาหารถ้าหากว่าประชาชนชาวหลวงน้ำทาหรือว่าผู้ใดจะเอาไปให้ก็แม่นเอาไปให้อยู่หั่นได้เลยข้าพเจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ทุกคนสู้ๆเด้อสาธุ